อนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบตี 1แล้วคืนนี้เรามานอนที่โรงพยาบาลกันโรงพยาบาลก็จะเงียบมากเลยนะคะคุณยายนะคะถือของมาด้วยเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะตอนนี้มันเป็นหอข้าวหอขวัญจะไปไหนคะเนี่ยไปหาคุณตาค่ะคุณตาใช่ คุณตาคืออย่างนี้นะคะน้องๆคุณตาประสบอุบัติเหตุเมื่อตอนหัวค่ำเราเลยมาเยี่ยมแล้วก็มานอนเฝ้าคุณตากันค่ะคืนนี้เนาะนี่เราเลยเปลี่ยนที่นอนเป็นชุดนอนอย่างนี้มากันเลยป่างั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะเพราะตอนนี้ดึกแล้วเพราะว่าคุณตาโดนผ่าตัดอยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรอในห้องกันก่อนเนาะใช่โดนผ่าตัดที่นิ้วใช่ค่ะโอเคป่างั้นเราไปกันเลยค่ะใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาข้างในกันแล้วค่ะคุณตาอยู่ห้องไหนคะไม่จำได้ไหมถูกห้องไหมถูกไหมลองเปิดไปดูสิใช่ห้องนี้ไหมเนี่ยนี่นะคะเข้ามาในห้องพักแล้วจ๊ะเอ๋ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะปูที่นอนกำลังเอาที่นอนออกมาปูนะคะเปลี่ยนโซฟาแล้วก็อะไรเตียงคุณตาคะรอคุณตามาใช่ไหมคะถ้าคุณตายังผ่าตัดไม่เสร็จใช่จะตี 1แล้วคุณตาผ่าตัดไม่เสร็จเลยแล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคนตรงระเบียงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะให้ดูอีกทีนึงมันเป็นทะเลค่ะเห็นไฟไหมคะไฟสลัวมันเป็นทะเลค่ะโรงพยาบาลนี้อยู่ติดทะเลเลยนี่จะเห็นวิวทะเลด้วยตอนเช้าจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็เช้าแล้วนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวภายในห้องพักนะคะว่าห้องที่เราพักเนี่ยมีอะไรบ้างโอเคไหมไปรีวิวกันอย่างละเอียดเลยปะตามไปดูเลยค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องของชั้น 6นะคะซึ่งชั้น 6เนี่ยโรงพยาบาลนะคะเขาเคลมมาว่าที่ชั้น 6เนี่ยเป็นชั้นสำหรับห้องหรือเคสของคนไข้ที่ผ่าตัดโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าพยาบาลในชั้นเนี่ยจะมีประสบการณ์ในด้านนี้โดยตรงนะคะโดยแต่ละชั้นของโรงพยาบาลนี้นะคะจะไม่เหมือนกันค่ะก็คือจะมีชั้นทั่วไปอันนี้จะเป็นชั้นสำหรับเคสผ่าตัดนะคะแล้วก็จะมีชั้นเด็กก็จะเป็นวอลเปเปอร์จะเป็นรูปการ์ตูนหมดเลยค่ะนี่นะคะเดินเข้ามาในห้องปุ๊บก็จะเจอห้องอะไรคะห้องน้ำนะคะนี่ค่ะเลยว่ะใช่มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะแล้วก็มีทิชชู่นะคะแม่บ้านจะมาทำความสะอาดทุกวันเลยเวลา 9-10 โมงนะคะแม่บ้านจะเข้ามามีกระจกเปิดให้ใช่มีชักโครกมีที่กดเรียกอะไรอย่างดีเลยนะคะเป็นที่หลังมือใช่ค่ะที่เบรกเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันบ้างนะคะถัดออกจากห้องน้ำนะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือนี่อ่างล้างมือนะคะเขาก็จะมีน้ำยาล้างจานให้กับฟองน้ำอันใหม่ให้นะคะที่แกะกล่องให้เป็นผ้าสำหรับเช็ดมือค่ะแล้วก็เช็ดจานเดินได้ข้างบนนะคะก็จะเป็นตู้ใส่ยานะคะก็จะเป็นตู้ใส่ยาของผู้ป่วยที่พยาบาลนะคะเขาจะมาไขกุญแจคอยเอายาให้ผู้ป่วยนะคะตามเวลาคือจะมีที่แอลกอฮอล์นะคะสำหรับล้างมือฆ่าเชื้อด้วยเวลาเราเข้ามาในห้องนะคะเราก็ต้องกดล้างมือแอลกอฮอล์ก็จะออกมาเป็นการฆ่าเชื้อนะคะอยู่โรงพยาบาลเราต้องฆ่าเชื้อโรคที่มีในบ่อยเดินมาข้างในนะคะก็จะเป็นโต๊ะอาหารนี่ตอนนี้นะคะเป็นเวลาของอาหารเที่ยงแล้วเนาะอาหารเที่ยงของคุณตาค่ะอาหารเที่ยงนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะนี่เป็นขนมก็จะมีของหวานด้วยนี่ของหวานเป็นอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีน้ำขิงให้ด้วยเป็นน้ำสุขภาพนะคะก็จะมีน้ำผลไม้มีเครื่องปรุงถ้าอาหารของที่นี่นะคะเราสามารถเปลี่ยนได้ตามเมนูของโรงพยาบาลเลยค่ะมีชั้นไฟด้วยเห็นได้ไหมค่ะเราสามารถเลือกได้เลยก็คือโทรไปที่ศูนย์อาหารของโรงพยาบาลนะคะแล้วก็บอกชื่อห้องแล้วก็สามารถเปลี่ยนเมนูได้เลยนี่นะคะสำหรับอาหารเย็นของโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นผัดนะคะต้มยำกุ้งก็เป็นปลาทอดหรือหมูทอดนะคะก็เป็นนี่ค่ะข้าวจะใส่อยู่ในเพื่อความร้อนแล้วก็มีผลไม้ให้นะคะสำหรับมื้อเย็นนะคะเขาจะมีใบรายการอาหารให้เราด้วยค่ะให้เราเลือกนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะทานอะไรบ้างในแต่ละมื้อนะคะมื้อเช้าก็จะมีให้เลือกแล้วเราสามารถเลือกในเมนูแยกได้ด้วยนะคะ
วันเลย แต่เราเนี่ยจะให้ดู อันนี้นะคะเป็นที่นอนเป็นโซฟาเอาไว้เฝ้าคนป่วยนะคะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็น มีไมโครเวฟด้วยเอาไว้ทำไว้อุ่นอาหารได้นะคะสำหรับคนมาเฝ้าไข้มีการต้มน้ำร้อนแล้วก็มีที่กว้างจานด้วยค่ะนี่เขาก็จะมีชุดชามช้อนให้นะคะตามจำนวนนี้เลย ส่วนอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะแต่เราไม่มีอะไรนะคะมีกระเป๋าฟอกไข้เฉยๆเก๊ไม่มีอะไร แล้วก็จะมีถังตะกร้าใส่ผ้าอยู่ข้างล่างนะคะสำหรับใส่ผ้าใช้แล้วของคนไข้ใช่ค่ะถังใส่ผ้านี่เอาสำหรับใส่ผ้าใช้แล้วของคนไข้แล้วก็พวกผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้นะคะมาดูตู้เย็นนะคะภายในตู้เย็นเนี่ยโรงพยาบาลเขาก็จะมีนมให้ตอนเข้านะคะ มีน้ำของโรงพยาบาลให้แล้วก็มีนมให้แล้วก็สามารถเอาของไปแช่ตู้ได้นี่นะคะที่ตู้เย็นเนี่ยจะมีอุณหภูมิบอกด้วยนะคะน้ำที่สำคัญคือน้ำของคนไข้นะคะ จะเป็นน้ำร้อนต้มสุกค่ะ อันนี้จะเปลี่ยนใหม่ทุกวันเลย แล้วก็มีแก้วกับดอดมาให้อย่างสะอาด แค่ขาหนูเป็นที่แต่นี่ก็คือ ทีวีภายในโรงพยาบาลค่ะ จะสามารถยุบได้ ที่หันไม่ได้ หันหน้าได้นะคะทีวี ที่หันไม่ได้ จะมีรองเท้าภายในห้องด้วยนะคะนี่ก็เป็นเตียงคนไข้นะคะผ้าห่มที่นี่ก็จะเป็นแบบผ้านวมหมดเลยเนาะถัดมานะคะ เห็นไหมเราบอกแล้วว่าห้องพักที่นี่เห็นวิวทะเลค่ะ แต่เขาจะมีรวดกั้นไว้นะคะ เพราะว่ามันจะมีนกพิราบมาที่ระเบียงเขาก็เลยกั้นไม่ให้นกเข้า แต่มองออกไปไกลๆจะเป็นทะเลค่ะ ซึ่งแบบวิวสบายตามากเลยนะคะหนูแล้วก็มีสระน้ำด้วยโรงพยาบาลนี้นะคะ เวลาเราเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเซตนี้ให้เราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนของต้อนรับอะค่ะ เป็นเหมือนขนมเดี๋ยวเข้าไปข้างในดูกัน นี่ก็จะเป็นนมให้แล้วก็มีขนม1 อัน นี่ค่ะแล้วเขาก็จะมีกระเป๋าให้อีกใบหนึงนะคะนี่ เป็นโลโก้ของโรงพยาบาลเหมือนกันภายในกระเป๋านะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะมาดูกัน อยากสีดำ หยิบออกมาเลยค่ะ นี่ด้วย นี่นะคะภายในกระเป๋าก็จะมีของใช้ในโรงพยาบาล ก็จะมีแป้งยาสีฟันแล้วก็แชมพูเจลอาบน้ำนะคะสบู่ผ้าพกหัว ก็มีผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือค่ะมีหวีมีปากกาแล้วก็มีแปรงสีฟันให้ด้วยเป็นกิฟต์เซ็ตมาให้การดีไซน์ห้องพักก็จะเป็นสไตล์บิวอินที่แบบดูจะเป็นคนโตหน่อยเนาะ แป้งคิตตี้อ่ะ ใช่ค่ะสไตล์การบิวอินก็จะดูเป็นคนโตหน่อยแหม เป็นมาเฝ้าใครคะ ตา เฝ้าคุณตาใช่ไหมคะคุณตาเป็นยังไงมาคะมานอนโรงพยาบาล โดนหักนิ้วโดนหักนิ้ว โดนหักนิ้วขาดใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เราจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงก่อนที่จะมาหาคุณหมอโอเคไหมมาพูดถึงการปฐมพยาบาลนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นปุ๊บเราจะทำยังไงอันดับแรกเราต้องตั้งสติก่อนนะคะอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่านิ้วขาดเราสามารถต่อได้ค่ะทุกคน โดยการเราต้องนำน้ำสะอาดนะคะมาล้างบาดแผลที่สกปรกก่อนอาจจะเป็นเศษทรายหนังที่ตายแล้วหรืออะไรเงี้ยเราต้องล้างมาก่อนนะคะแล้วเอาออกได้เลย แต่ถ้าแผลไม่สกปรกมากเกินไปเนี่ยเราสามารถที่จะเอาผ้าก๊อซนะคะหรือผ้าสะอาดที่สุดที่หาได้ตอนนั้นนะคะจะเป็นผ้าก๊อซจะดีสุดมาพันแผลไว้เพื่อที่จะห้ามเลือดไม่ให้เลือดไหลเยอะมากเกินไปนะคะ แล้วก็ถุงที่สะอาดมาคลุมนิ้วไว้เอานิ้วเนี่ยใส่ไปในที่เย็นนะคะเป็นถังน้ำแข็งก็ได้ เป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะเพื่อเป็นการล็อกนิ้วไว้ก่อน แล้วส่วนนิ้วส่วนที่ขาดนะคะ ให้เราล้างนิ้วนั้นอย่างสะอาดด้วยน้ำเกลือก็ได้หรือจะเป็นน้ำที่สะอาดที่บรรจุขวดก็ได้นะคะ แล้วก็เอานิ้วนั้นอ่ะห่อด้วยผ้าก๊อซอย่างสะอาดค่ะ แล้วก็ใส่ไปในถุงซิปล็อกนะคะแล้วก็เอาไปใส่ในถังน้ำแข็งอีกทีนึงคือเราต้องห้ามนะคะห้ามที่จะนำมือของเราเนี่ยไปจุ่มในน้ำแข็งเลยนะเพราะว่าแผลเราอ่ะยังเปิดอยู่ เราต้องใส่ถุงพลาสติกคลุมมือก่อนนะคะแล้วก็คลุมนิ้วส่วนที่ขาดก่อนด้วยแล้วค่อยนำไปใส่ในถังน้ำแข็งเพื่อให้ความเย็นเนี่ยมันทำให้นิ้วนะคะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นค่ะถ้าใส่ในถังน้ำแข็งเนี่ยสามารถยืดเวลาได้ถึง18 ชั่วโมงค่ะแต่ถ้าเราปล่อยนิ้วไว้ที่อุณหภูมิปกตินะคะจะอยู่ได้แค่ 4-8 ชั่วโมงดังนั้นเมื่อเราปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรีบนำตัวคนไข้นะคะส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยค่ะแล้วคุณหมอนะคะก็จะทำการเอานิ้วมาต่อกันแล้วก็เย็บเอ็นต่อ
กันได้นิ้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมมีนิ้วเหมือนเดิมแต่ว่าการใช้งานของนิ้วอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าน้องๆเกิดประสบอุบัติเหตุแบบนี้ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ แล้วก็อุบัติเหตุเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นง่ายมากยังไงก็ต้องรักษาตัวกันด้วยนะคะ ไปไหนก็ต้องระวังทำอะไรก็ต้องระวังตัวกันมากขึ้นนะคะ อันนี้แค่มอเตอร์ไซค์ล้มยังสามารถทำให้นิ้วขาดได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาเตือนใจน้องๆว่าให้ระวังตัวกันให้ดีเวลาขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าเวลาทำอะไรเวลาใช้มีดหรือของมีคมเราก็ควรจะระวังตัวให้มากนะคะโอเคงั้นไปก่อนแล้วนะคะ